9 สัญญาณบอกว่าคุณแกร่งขึ้น 1. คุณเลิกแคร์คำคน 2. คุณเลิกดูถูกคนอื่น 3. คุณเห็นใจคนที่อ่อนแอกว่า 4. คุณไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร 5. คุณมีความสุขในแบบของตัวเอง 6. คุณไม่รั้งใครถ้าเขาไม่ต้องการ 7. คุณเข้าใจการเปลี่ยนแปลง 8. คุณพอใจในสิ่งที่มี และ 9. คุณอยู่ในแบบที่เป็นคุณและไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร